เสือเหนือใต้ตกมันลงไปใต้บาดาลเหมือนดอกประดู่ชื่อดีนาวีเมืองทองเราชาตินักรบเกียรติต้องอยากศึกเราต้องชิงชัยเกิดมาทั้งทีไม่ทุกข์ก็สุขใจไม่ว่าศึกเสือเหนือใต้ตกมันลงไปใต้บาดาลแต่รบเราไม่เคยราชนาวีชาติไทยเราใจทหารเรือกล้าหาญราชนาวีต้องการเราทหารเรือรักชาติรบช่วยก็รบรั้วเราเข้มแข็งภูมิใจแรงนักรบองค์อาจสามัคคีในหมู่ทหารเหมือนญาติรบเพื่อชาติราชนาวี ทำไมน้องบีมวันนี้ถึงมาเที่ยวที่ทหารเรือในวันนี้คะ ไปหลายที่ค่ะมาที่เด็ก อ๋อไปหลายที่นะครับมาที่นี่ที่แรกนะคะขอบคุณมากเลยแล้วก็ช่วยบอกหน่อยน้องบีมรู้จักทหารเรือไหมทหารอ๋อเขาบอกว่าพี่เขาเป็นทหารเรือมีญาติเป็นทหารเรือแล้ว น้องบีมนี่รู้ไหมว่าทหารเรือนี่ก็ทำอะไรบ้าง ทหารเรือขับเรือ อ๋อทหารเรือนะเขาจะบอกเลย ขับไปช่วยน้ำท่วม อ๋อนะครับผมก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนค่ะใช่ครับทหารเรือก็มีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในยามที่เดือดร้อนนะครับผมและสุดท้ายนี้คำถามที่พี่อยากจะถามน้องโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร หมอค่ะ โตขึ้นอยากจะเป็นหมอนะคะโตขึ้นจะได้เป็นหมอรักษาคนไข้นะโอเคก็ขอบคุณมากเลยน้องบีมนะขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้เนี่ยเป็นสุภาพบุรุษเราถามน้องชายเมื่อกี้ถามน้องผู้หญิงไปแล้วอ่ะแนะนำตัวชื่อมิกครับมิกจากโรงเรียนอะไรครับเทศบาล2นะครับก็อยู่ในจังหวัดสงขลานี่นะวันนี้มากับใครมากับน้าเมย์น้าแล้วก็เมย์น้าแล้วก็คุณแม่นะครับวันนี้น้องมิกเห็นอะไรมั่งวันนี้เห็นอะไรจะดูการแสดงอะไรไปแล้วมั่งเครื่องบินครับชอบไหมชอบนะที่น้องมิกเห็นเนี่ยก็เป็นนักบินจากกองทัพเรือนะครับผมก็โตขึ้นดีกว่าถามเลยดีกว่าน้องมิกเป็นสุภาพบุรุษโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับทหารครับโอ้โหโตขึ้นอยากเป็นทหารที่มาร่วมกิจกรรมกับเราขอบคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราขอบคุณทุกท่านปีหน้าฟ้าใหม่วันเด็กปีหน้าเราเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ